อันหนูเครียดอีกแล้วน่ะต้องนวดนะหนูต้องนวดใช่ไหมหนูเครียดนะหนูต้องนวดอ่ะวันนี้หน้าตาสะอาดนะขาวได้แค่นี้ใช่ไหมอ่ะอาบน้ำแล้วนะนวดจนฟินดูสิดูลิ้นแบบนี้คือฟินใช่ไหมไม่ได้นวดคือเครียดมากแมวชอบนวดพี่จิ๊กเป็นแมวชอบนวดหนูเป็นแมวชอบนวดถ้าไม่ได้นวดแง่วทั้งวันเลยแง่ว